สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบช่องของคนบ้ารองเท้าวันนี้มากับเชลตันนะเฟยยิ่งชาโดว์ PB นะ4.0 กับ 3.0 4.0 3.0 มาดูซิว่ามันต่างกันยังไงนะครับสองคู่นี้น้ำหนักคู่นี้237นะฮะคู่นี้อยู่ที่220กว่านะคู่นี้เบากว่ารุ่นใหม่เบากว่านะครับสแต็กนะถ้าตามสเปคเนี่ยสเปคมันจะหายากนิดนึงนะถ้าสเปคตามของ Rev Runner เนี่ยเขียนไว้ที่32-25นะฮะกับรุ่นนี้ซึ่งดูแล้วจริงๆมันไม่น่าจะใช่คือมันเป็นวิธีวัดแบบ ASIC นั่นเองนะฮะไม่ใช่ว่าข้อมูลเขาผิดนะแต่ว่ามันเป็นวิธีวัดคนละแบบอ่ะผมวัดแบบคร่าวๆนะวัดแบบไม่รู้เรื่องนะเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรมากมายไม่ชอบสเปคมากมายนะอันนี้คือรองเท้าเบอร์11เท่ากันนะครับ11-45เท่ากันคู่นี้ด้านท้าย41-42นะ42เท่ากันแหละโดยประมาณจริงๆอันนี้ดูหนากว่านะแต่ว่าอันนี้มันหนากว่าเพราะว่านี่มันมีปีกขึ้นมาแบบนี้นะฮะมันปีกมันเอามาใช้ช่วยล็อกส้นเท้านะครับให้อยู่บนรองเท้านะฮะมันทำปีกสูงขึ้นมาก็เลยดูโฟมหนากว่ากันนะครับถ้าเทียบกันแล้วดูหนากว่ากันเยอะแต่จริงๆแล้วหนาที่ประมาณ41-42ใกล้เคียงกันนะผมวัดแถวๆประมาณแถวนี้นะลึกเข้ามาประมาณสัก2นิ้วเกือบ3นิ้วว่างั้นเถอะคู่นี้ด้านหน้าตก32ดรอปน่าจะราวๆ8ถึง9นะในขณะที่คู่นี้ด้านหน้าประมาณ36นะ35กว่า36ก็เท่ากับว่าคู่นี้ดรอปประมาณ4ถึง5นะครับเพราะฉะนั้น2คู่นี้ดรอปต่างกันชัดเจนนะฮะเวลาวิ่งก็จะให้ฟิลไม่เหมือนกันนะบางท่านบอกว่าทำไมคู่นี้มาจากเรฟนะอันนี้ได้มาจากเรฟรันเนอร์นะฮะเรฟรันเนอร์เอาสีนี้เข้ามาชอบสีนี้เพราะว่าเป็นตีซะว่าเป็นสีชมพูฟ้านะผมโมเมลเองชมพูฟ้าเนี่ยเป็นสีโรงเรียนมัธยมของผมนะครับก็เลยชอบนะนี่มันจะออกนี้แล้วที่พื้นก็เป็นอย่างนี้ด้วยชมพูฟ้านะผมโมเมลเป็นชมพูนะก็มันก็ต่างกันนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นรองเท้ารุ่นเก่ารุ่นใหม่นะฟีลลิ่งไม่เหมือนกันเลยนะครับในการวิ่งแม้แต่น้อยนะระหว่างคู่นี้กับคู่นี้น้ำหนักเนี่ยผมว่ามันต่างกันน้อยนะฮะไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรการสวมใส่เนี่ยคู่นี้จะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับประมาณสักมิล2 มิลอะไรเงี้ยคู่นี้จะออกแนวกระชับมากกว่าผ้าอันนี้จะนุ่มนวลกว่านะผ้านี้จะออกโปร่งกว่านิดนึงนะรูมันจะโตกว่าลองดูอันนี้รูมันจะโปร่งกว่านะแล้วก็โดยอย่างอื่นโดยรวมคือคล้ายกันคือเย็บลิ้นไม่เหมือนกันนะเย็บลิ้นไว้ข้างหนึ่งด้านในเท้าเหมือนกันด้านนอกไม่เย็บลิ้นบางเหมือนกันทรงรองเท้าเนี่ยจริงๆใกล้เคียงกันแต่ถ้าดูเนี่ยลองสังเกตดูจะเห็นว่ารุ่น4เห็นไหมเอ่ยรุ่น4มันจะดูเรียวๆกว่านิดนึงนะรองเท้าจะดูปราดเปรียวขึ้นนะครับทีนี้การสวมใส่ต่างกันไหมการล็อกเท้าเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกันมากนะแต่กังฟู4เนี่ยโครงส้นกังฟู3ส้นเท้ามันจะแข็งกว่ามีโครงแข็งกว่าในขณะที่4เนี่ยเขาลดน้ำหนักลงไปเพราะว่านี่โครงส้นเขาเหลือแค่นี้นะข้างในไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเหมือนกันมันจะคล้ายกันมากแหละเทียบกันแล้วแต่ต่างกันก็อย่างที่ว่าถ้าถามกันจริงๆผมว่ามันออกแนวเดียวกับสกายเมตาสปีดสกายพลัสกับเอ็ดพลัสนั่นเองนะไอ้นี่เป็นสกายไอ้นี่เป็นเอ็ดนะทำไมถึงพูดอย่างนั้นคือเวลาวิ่งเนี่ยความรู้สึกมันคล้ายแบบนั้นมากๆนะครับคู่นี้อาจจะมีบางท่านบอกว่ารองเท้ามันล้มนะผมก็อธิบายไปหลายรอบแล้วเรื่องล้มนะก็ว่าถ้าเราอยากใส่รองเท้าแข่งเราก็ใส่ให้มันกระชับหน่อยความเอียง
ที่มันมีอยู่มันก็จะรู้สึกน้อยเวลามองข้างหลังนี่คู่นี้เหมือนหนามากนะอันนี้เหมือนรองเท้า50มิลเหมือนพวกพรามเอ็กซ์แต่จริงๆแล้วมันหนาเท่ากันนะไม่ต้องไปคิดมากว่าเอ้ยอันนี้โฟมหนาเจ๋งกว่าแต่เนื้อโฟมเนี่ยมันมีถ้าดูกันจริงๆมันแทบไม่ต่างกันนะแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าคู่นี้จะแน่นกว่านิดหนึ่งในขณะที่คู่นี้จะนุ่มกว่านะคู่นี้จะนุ่มในยิ่งโดยเฉพาะด้านส้นเนี่ยเพราะผมเป็นคนลงส้นเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะคือคู่นี้นุ่มแล้วก็จะเด้งส่งไปได้เร็วหน่อยคู่นี้จะแน่นกว่าแล้วช่วงยุบกับช่วงส่งมันจะสั้นนะฮะมันก็จะออกแนวป้องๆหน่อยในการลงส้นมากกว่าคู่นี้มันจะนุ่มแล้วก็เด้งกว่าในช่วงส้นชัดเจนนะครับด้านหน้ามาที่ด้านหน้าคู่นี้จะเหมือนสกายก็คือหน้ามันจะแน่นๆแต่ยังเดชะบุญว่าอารมณ์ยังไม่เหมือนสกายเพราะว่าเขาเอาแผ่นมาไว้ด้านล่างอย่างนี้นะแผ่นไม่ได้ลอยอยู่ด้านบนแบบสกายซึ่งการที่แผ่นลอยอยู่ด้านบนเนี่ยมันงัดยากนะลองนึกภาพตามดูง่ายๆแล้วกันว่าถ้าแผ่นของสกายเนี่ยแล้วแผ่นสกายเนี่ยจะไม่ค่อยโค้งแต่แผ่นมันจะเป็นรูปตรงมาแบบนี้เป็นตรงมาแบบนี้เนี่ยถ้าลงส้นแล้ววิ่งกลิ้งเท้าไปตามปกติเนี่ยการที่เราจะกดแผ่นซึ่งมันเงยหน้าอยู่ข้างบนเนี่ยมันกดยากนะมันก็จะแบบต้องใช้แรงเยอะนะครับแล้วที่สำคัญคือเวลาเหยียบจะรู้สึกถึงแผ่นที่อยู่ใต้เท้าค่อนข้างชัดเจนว่าแผ่นอยู่ใต้เท้าประมาณ5มิลนะการที่จะกลิ้งเท้าไปเนี่ยของอันเนี้ยง่ายกว่าสกายเยอะนะฮะยังมีความกลิ้งแล้วก็ยกส้นงัดส้นได้พอเหยียบมาถึงที่มันเป็นโค้งนะพอเราเหยียบมาถึงบริเวณนี้ปุ๊บมันก็จะกดให้รองเท้าหน้าทิ่มกลิ้งต่อไปได้พร้อมกับยกส้นไปได้นะครับต่างกับสกายซึ่งต้องมาลงแบบนี้จ๋าๆเลยนะส่วนคู่นี้ในเมื่อดรอปข้างหน้ามันน้อยนะครับเหมือนเอ็ดเนี่ยดรอป8นะอันเนี้ยดรอปเท่าสกายเหมือนกันคือดรอป5คู่นี้ก็จะเวลาวิ่งเนี่ยหัวมันก็จะทิ่มกว่าเพราะหน้ามันแบนกว่านะมันจะมาถ่ายแรงมาข้างหน้าง่ายกว่าแล้วด้วยความแน่นของมันเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าแผ่นเนี่ยตรงกลางเนี่ยของรุ่น4มันจะแข็งกว่านิดๆพอแข็งกว่านิดๆเนี่ยมันส่งแรงมาข้างหน้าเร็วนะครับก็คือรองเท้าคู่นี้จะออกอาการไหลมากกว่าคู่นี้ที่จะออกอาการกลิ้งกระดกคู่นี้จะเป็นอาการกลิ้งกระดกแบบนี้นะในขณะที่คู่นี้ไหลกว่าคู่นี้ด้านท้ายแน่นนะครับแต่ว่าหน้ามันนุ่มกว่าแล้วมีความรู้สึกว่าแผ่นด้านหน้ามันนุ่มขึ้นกว่าเดิมนะลองดูนะแบบนี้กับคู่นี้นะอันนี้คู่นี้แผ่นด้านหน้างอยากกว่าแผ่นมันแข็งกว่าเพราะฉะนั้นในการกดเนี่ยคู่นี้ก็จะมีคนบ่นว่ารองเท้ามันกดยากวิ่งช้าแล้วกดไม่ไปผมอะได้เปรียบตรงที่ว่าน้ำหนักตัวเยอะนะก็ยังไงก็กดค่อนข้างได้นอกจากบางคู่ที่มันแข็งจัดๆผมก็จะกดไม่ค่อยลงจริงแต่คู่นี้ผมก็กดได้ปกตินะก็ส่งไปได้แต่ถ้าเทียบความง่ายเนี่ยคู่นี้กดเพื่อเร่งความเร็วง่ายกว่าอันนี้ชัดเจนนะอันนี้คือกดแล้วจะกระด้างหน่อยก็คือต้องใช้แรงกระทืบมากกว่าในขณะที่คู่นี้กดปุ๊บรองเท้าจะยอมยุบแผ่นจะยอมยุบแบบนี้นะครับลองสังเกตดูนะยุบปุ๊บแล้วก็เด้งส่งออกไปอย่างนี้นะเราเห็นนะมันจะเด้งอย่างนี้ง่ายกว่าคู่นี้นะฮะคู่นี้มันจะแบบเนี่ยมันจะไม่ค่อยส่งเพราะว่ามันต้องใช้แรงที่เยอะกว่านะครับมีอะไรอีกที่ต่างกันอ่ะคู่นี้เขาเพิ่มมาก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ได้ความมั่นคงได้ความเอียงได้ความสบายใจของเพื่อนๆเพิ่มเข้ามานิดนึงนะก็คือหมายความว่ามันอาจจะเอียงน้อยลงก็ได้แต่ถ้าถามผมจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าอันนี้เอียงนะไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันล้มคือมันเอียงเข้ามาอย่างนี้ทั้งสองรุ่นนะมันก็จะแบบไม่ได้วางเท้าแล้วตรงแบบนี้ไม่ได้ตรงลงไปแบบนี้เท้ามันจะเอียงประมาณแค่นี้นะแล้วก็หยุดเอียงแล้วก็หยุดทันทีไม่ได้มีอาการล้มระเนระนาดลงไปขนาดนั้นนะอีกอันหนึ่งสำหรับคู่นี้ถ้าคนที่ลงหน้าเท้าแรงหน่อยเนี่ยคู่นี้อาจจะได้เปรียบอย่างหนึ่งคือถึงแผ่นเนื่องจากแผ่นมันแข็งนะครับแล้วก็ลองสังเกตว่าแก้มมันป่องนะแก้มโฟมเนี่ยมันป่องมากๆเหมือนสกายมากเลยนะไอ้รองเท้าคู่นี้แบบคือแบบเหมือนมีอินสปายกันมา
นะครับมีแก้มป่องๆไอ้แก้มป่องๆเยอะๆเนี่ยคือถ้าคนที่กระทืบแผ่นลงแล้วส่งได้เนี่ยมันจะได้ทั้งแรงจากแผ่นนะแล้วก็ได้แรงจากเจ้าแก้มป่องๆอันนี้ด้วยในขณะที่คู่นี้แก้มมันไม่ป่องเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนเอ็ดมากเช่นกันนะเอ็ดก็คือจะแก้มไม่ป่องแบบนี้ถัดไปที่ต่างกันระหว่างสองคู่นี้นะคืออะไรเวลาใส่เนี่ยผมรู้สึกชัดเจนว่านี่ตรงนี้เห็นไหมความเว้าเนี่ยคู่นี้เว้าประมาณนี้นะขอโทษที่เอามาคนละข้างแต่คู่นี้มันจะเว้ากว่าคู่นี้ผมรู้สึกว่ารองเท้ามันรองรับอุ้งเท้าน้อยกว่านะทุกอุ้งเท้ามีสิทธิ์ตกมากกว่าแล้วก็ดันอุ้งมากกว่าเล็กน้อยคู่นี้อ่ะเพิ่งลองใส่วันนี้วันแรกไม่มีอาการดันอุ้งอะไรเหยียบลงไปได้เต็มเท้าแต่คู่นี้ใส่วันแรกก็คือรู้สึกดันอุ้งแบบอัลฟา2ที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละก็คือมันจะดันก็จะรู้สึกรำคาญหน่อยแต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้กัดแบบอัลฟา2นะไม่ดุเท่าแล้วก็ไม่รำคาญเท่าไม่ดันเท้าเท่าแต่มันรู้สึกนั่นแหละจนวิ่งเสร็จแล้วก็ยังรู้สึกนิดเพียงแต่ว่าวิ่งเสร็จแล้ว 10K เนี่ยไม่ออกอาการใดๆทั้งสิ้นไม่ได้เจ็บอะไรแล้วก็ไม่ได้ปวดเท้านะครับไม่มีอาการพองไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นใส่ถุงเท้าธรรมดาเนี่ยแหละไม่ได้ใส่ถุงเท้าที่หนาเป็นพิเศษด้วยก็เลยต้องเอามาเทียบให้ดูว่าอยากจะใช้คู่ไหนกันนะเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่บุคลิกไม่เหมือนกันเลยแม้แต่น้อยนะสำหรับกังฟู3และ4เขาปรับมาคือถ้าเป็นคนถ้าเอาตามหลักของ ASIC ละกันนะหลักของ ASIC เนี่ยก็คือรองเท้าแบบสกายก็สำหรับคนที่ชอบกระทืบส่งก้าวยาวๆรองเท้าคู่นี้ก็สำหรับคนที่ชอบปั่นรอบคาเดนซ์นะฮะแต่จริงๆแล้วคู่นี้ผมว่ามันสำหรับคนที่ก้าวยาวได้นะเพราะว่าด้วยความที่มันกดง่ายเนี่ยมันส่งง่ายเนี่ยมันก็เพิ่มความยาวก้าวได้เหมือนกันนะแล้วก็เร่งง่ายคู่นี้จริงๆถ้าถามว่าเร่งง่ายไหมเร่งง่ายกว่าคู่นี้นะแต่คู่นี้มันกว่าแล้วยิ่งถ้าวิ่งเร็วเนี่ยคู่นี้ก็จะแอบมีความโกงกว่าเนื่องจากแผ่นที่แข็งกว่าและแก้มที่หนากว่านะแก้มเนี่ยลองดูแก้มมันหนากว่าชัดเจนนะแก้มป่องๆเนี่ยมีผลกับชีวิตมากนะครับคือเนื้อโฟมมันเยอะกว่ามันก็จะส่งมากกว่านะมีแรงเด้งที่มากกว่าโฟมคือเด้งนะครับแผ่นคือดีดนะดีดมันจะเป็นอาการเหมือนของแข็งถึงออกไปแบบนี้นะครับโฟมมันคือเด้งดึงขึ้นมาแบบนี้นะอาการจะไม่เหมือนกันต้องแยกให้ออกนิดนึงนะครับอย่าเอามารวมกันเด้งกับดีดไม่เหมือนกันนะก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะคู่นี้ Rave Runner เขาเอาเข้ามาแล้วบางคนถามว่าทำไมยังไม่มานะทำไมไม่เอาคู่นี้มาเลยก็ต้องตอบว่าน่าจะเป็นด้วยเรื่องสต็อกสินค้าอะไรต่างๆนะมันในการค้าขายแบบตรงๆเนี่ยในแบบรูปแบบบริษัทเนี่ยมันคงจะต้องมีวิธีการอะไรที่มากกว่านะครับมากกว่าการนำเข้าปกติเฉยๆนะต้องมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะฮะแต่มันคงไม่ปกติเหมือนเราไปซื้อของตามร้านของชำนะฮะอะไรแบบนั้นซึ่งซื้อกันง่ายๆอันนี้ก็จะซื้อยากหน่อยนึงการซื้อกับร้านที่มีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยของเรฟเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเรฟเป็นคนขายเนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะถ้าเอากันจริงๆก็คืออย่างน้อยสุดการรับประกันสินค้าที่สำคัญเลยบางท่านอาจจะคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกรองเท้าผมเคยเจอรองเท้าคู่หนึ่งนะไม่บอกนะว่าซื้อจากที่ไหนซื้อจากร้านตัวแทนจำหน่ายตรงๆนี่แหละซื้อมาใส่ไปได้แค่1 วันท้วน2 วันวันแรกไม่มีอาการอะไรเพราะว่ายังเห่อประคองรองเท้าหน่อยวันที่2ก็ลองกระชับรองเท้าดูเกิดจากเป็นรองเท้ายี่ห้อดังเลยนะรองเท้าเจาะรูเชือกหมิ่นกว่าปกติแทนที่สมมติว่าแทนที่จะเจาะอยู่ตรงนี้เขาเจาะเลื่อนมาตรงนี้ดึงเชือกปึ๊ดเดียวรองเท้าขาดผมก็ถ่ายรูปส่งไปที่ร้านที่ผมซื้อมาก็เป็นร้านตัวแทนเลยเขาบอกว่าส่งคืนมาเลยเดี๋ยวจัดการให้นั่นก็คือข้อดีนะครับของการซื้อของแบบนี้คือมีหลายครั้งนะและก็อีกยี่ห้อหนึ่ง
อันนี้ผมก็ไม่บอกเช่นกันสลับมาลองคู่นี้ดูบ้างจริงๆก็เหมือนกันแหละคือผมซื้อรองเท้ามายี่ห้อหนึ่งนะใช้ไปได้แค่10 กิโลนะรองเท้ารุ่นนั้นมันสั้นผิดปกตินะครับก็ต้องจริงๆต้องเผื่อเบอร์แต่ผมสั่งตรงเบอร์มาทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นคือหลังจากวิ่งไปได้แค่12 กิโลยางตรงนี้เปิดออกนะเปิดหลุดออกมาเลยแล้วหลุดทั้งสองข้างนะไม่ได้หลุดข้างเดียวหลุดทั้งข้างซ้ายข้างขวาผมก็ถ่ายรูปส่งไปที่ร้านนะร้านก็จัดแจงส่งให้เสร็จนะครับบอกว่าส่งของมาเลยเปลี่ยนได้นะก็ลองคิดกันดูนะครับว่าเราซื้อจากตัวแทนเราจะได้อะไรเป็นพิเศษขึ้นมานะอย่างน้อยมันก็มีอาจจะมีบริการที่มากกว่านะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับกับเงินของท่านเองนะฮะอันนี้เราบังคับกันไม่ได้นะท่านพอใจแบบไหนก็ต้องลองซื้อกันดูนะแต่อันนี้ก็เล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังนะครับว่าเป็นประมาณไหนยังไงนะมีคนถามมาว่าไอเนี่ยแปลว่าอะไรผมก็สงสัยนะป้ายตรงเนี้ยเขาบอกว่าวันนั้นไปนั่งเปิดดูใน Google ปรากฏว่าแปลว่าเบาและเร็วมากอะไรประมาณนี้นะก็น่าจะจบสำหรับกังฟู3 และ 4นะครับหรือเฉียวตันเฟยยิ่ง PB 3.0 และ 4.0 นะก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคือถ้าชอบแบบไหนเราเลือกให้มันเข้ากับเรานะไม่จำเป็นจะต้องท่านจะต้องใส่รุ่นใหม่ล่าสุดนะถ้าใส่รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วมันไม่เข้ากับเท้าไม่เข้ากับท่าวิ่งท่านมันก็จบลงแค่นั้นนะคิดว่าในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะยังทำตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้าที่ต่างบุคลิกกันมันไม่ใช่ว่ารองเท้าที่เปลี่ยนแค่อัปเปอร์นิดๆหน่อยๆหรือเปลี่ยนทรงนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาขายใหม่อะไรแบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะอันนี้ไม่ได้ว่า Adidas นะคืออย่างยกตัวอย่างเช่นอย่าง Boston 10 11เนี่ยก็คือรองเท้าคู่เดิมที่เปลี่ยนอัปเปอร์นะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่นะมันเปลี่ยนการออกแบบทุกอย่างใหม่หมดรวมทั้งแผ่นด้วยซึ่งไม่เหมือนกันนะทรงแผ่นก็ต่างกันชัดเจนนะครับทรงแผ่นก็ไม่เหมือนกันอันนี้มีลอนด้วยแต่อันนี้ไม่มีลอนการตอบสนองการอะไรต่างๆนานาความแข็งการออกแบบต่างกันแน่นอนนะเลือกให้ถูกใจดีกว่านะครับไม่ต้องคิดว่าจะใส่รุ่นล่าสุดลองคิดกันดูโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะ Thread X TikTok Lemon 8นะครับโอเคครับ